Switching Power Supply นะครับปกติแล้วเนี่ยจะมีพัดลมระบายอากาศโดยการทำงานของพัดลมเนี่ยจะทำงานตามการทำงานของเครื่องนะครับผมซื้อ Switching Power Supply มาตัวนึง15 โวลต์เนี่ยนะครับปรากฏว่าพัดลมระบายอากาศเนี่ยทำงานตลอดเลยลองเปิดดูภายในดูนะครับปรากฏว่าไม่มีวงจรควบคุมอุณหภูมิพัดลมจะถูกต่อไว้กับไฟเลี้ยงโดยตรงเลยจึงทำให้พัดลมเนี่ยมันทำงานตลอดจุดประสงค์ที่ผมซื้อมาก็คือผมต้องการเอามาอัดประจุแบตเตอรี่เวลาแบตเตอรี่เนี่ยอัดประจุเต็มแล้วเนี่ยพัดลมก็ควรจะหยุดทำงานเลยต้องคิดว่าเราจะต้องทำวงจรควบคุมอุณหภูมิเพื่อให้มีการตัดต่อการทำงานของพัดลมแต่ปัจจุบันนี้มีโมดูลควบคุมอุณหภูมิขายเนื่องจากว่าราคามันไม่แพงเนี่ยนะครับผมสั่งมาเนี่ยเป็นโมดูลที่มีเซ็นเซอร์ใช้แบบเทอร์มิสเตอร์ชนิด NTCโมดูลสามารถปรับโปรแกรมระดับอุณหภูมิสูงได้ถึง110องศาเซลเซียสนะครับมี LED แสดงสถานะอุณหภูมิขนาดของคอนแทคเตอร์เนี่ยมีขนาดถึง20แอมแปร์ปัญหามันมีอยู่ว่าโมดูลตัวนี้นี่นะครับมันใช้ไฟเลี้ยง12โวลต์เราจะต้องเอาไฟเลี้ยงจาก Power Supply มาเลี้ยงมันก็เลยลองหาดูว่ามีโมดูลตัวไหนไหมที่มีขนาดเล็กๆเนี่ยแล้วก็ไปเจอโมดูลตัวหนึ่งที่มีขนาดเล็กมากใช้ IC MP1482 ตามคุณสมบัติของ IC ตัวนี้นะครับสามารถจ่ายกระแสได้ถึง2แอมแปร์แต่งานของเราเนี่ยใช้จริงๆแล้วก็ไม่ถึง2แอมแปร์ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ก่อนใช้ก็ต้องมาต่อขาหรือต่อสายให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับลองทดสอบปรับแรงดันดูปรับให้ได้12โวลต์ต่อมาก็เอาโมดูลตัวนี้มาต่อตามวงจรเสร็จแล้วลองเอาหัวแล้งมาลองจี้ที่เซ็นเซอร์เพื่อให้อุณหภูมิขึ้นถึงตามที่เราตั้งไว้โอเคครับวงจรทำงานได้ตามปกติแล้วก็ประกอบปิดเครื่องให้เรียบร้อยเอาไปใช้งานได้เลย